การค้านานาชาติโดยมีเส้นทางการค้าทางทะเลยุคอินโดโรมันเป็นหัวใจหลักความต้องการสินค้าและวัตถุดิบในการผลิตที่มาจากความเจริญรุ่งเรืองและความมั่งคั่งของอาณาจักรจีนโรมันเปอร์เซียและอินเดียตลอดจนชุมชนขนาดใหญ่ในดินแดนต่างๆที่มีการก่อตั้งเป็นเมืองเป็นรัฐขึ้นมาโดยเฉพาะดินแดนแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นเสมือนสะพานเชื่อมโลกตะวันตกและโลกตะวันออกปัจจัยเหล่านี้ได้เป็นแรงผลักดันให้เกิดการพัฒนาเส้นทางการค้าทางทะเลขึ้นมาอย่างรวดเร็วแม้ว่าก่อนหน้านี้หลายศตวรรษเรือสินค้าของพ่อค้าชาวจีนอินเดียและเปอร์เซียจะท่องทะเลจากอาณาจักรจีนสู่อ่าวเปอร์เซียเป็นประจำอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่จะเป็นการเดินเรือเลียบชายฝั่งและมีระยะทางไม่ไกลมากจนกระทั่งแรงผลักดันดังกล่าวประกอบกับประสบการณ์การเดินเรือและโดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้ในเรื่องวัฏจักรของลมมรสุมทำให้การเดินเรือทะเลมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างมากโดยสามารถกำหนดวันและเวลาในการเดินทางเส้นทางและที่หมายได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นเส้นทางการค้าทางทะเลยุคอินโดโรมันได้เชื่อมเส้นทางการเดินเรือสายต่างๆของแต่ละภูมิภาคเข้ามาเป็นเครือข่ายและได้อาศัยวัฏจักรของลมมรสุมเป็นปัจจัยในการเดินเรือข้ามมหาสมุทรโดยการเดินทางจากตะวันตกสู่ตะวันออกจะเริ่มต้นในฤดูร้อนด้วยอิทธิพลของลมมรสุมเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ขณะที่การเดินทางกลับจะเริ่มต้นในฤดูหนาวเมื่ออิทธิพลของลมมรสุมเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือมาถึงในช่วงระยะเวลานี้เองการค้าขายระหว่างอินเดียและโรมันอย่างเป็นรากเป็นสันทำให้มีพ่อค้าชาวโรมันเข้ามาตั้งถิ่นฐานรวมถึงการผลิตสินค้าเลียนแบบของโรมันบริเวณเมืองพรหมบุตรอาริกาเมดุและเมืองท่าบริเวณใกล้เคียงอีกหลายแห่งทำให้มีทั้งสินค้าของอินเดียโรมันและเลียนแบบของโรมันมากมายกระจายอยู่ตามดินแดนสุวรรณภูมิบริเวณคาบสมุทรมาลายูและหมู่เกาะต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งพ่อค้าชาวอินเดียโบราณมีสายสัมพันธ์กับดินแดนแถบนี้มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ขณะที่ดินแดนสุวรรณภูมิและวัฒนธรรมรอบๆนั้นมีการไปมาหาสู่ซึ่งกันและกันรวมทั้งมีการติดต่อแลกเปลี่ยนวัตถุดิบและสินค้ากับอาณาจักรจีนมาอย่างต่อเนื่องด้วยทำเลที่ตั้งอันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในภูมิภาคนี้และการขยายตัวของการค้าทางทะเลได้สนับสนุนให้ดินแดนสุวรรณภูมิในขณะนั้นเป็นศูนย์กลางการค้าทางทะเลที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกยุคโบราณเป็นดินแดนซึ่งเป็นที่พบและแลกเปลี่ยนกันของวัฒนธรรมตะวันตกและตะวันออกเป็นดินแดนที่หลากหลายอันโดดเด่นและมีอิทธิพลต่อภูมิภาคนี้สืบมาจนปัจจุบันโลกเราได้เชื่อมโยงเข้าถึงกันและเป็นจุดเริ่มต้นของโลกที่ไร้พรมแดน